ปุ๋ยเวลาเขากำผ้ากำอย่างแล้วโดนยางกล้วยมันก็จะแล่ๆอย่างลำเข้มข้นขนาดประมาณนี้น้องหากับเขาก็ป่าล้ำๆมานั่งกินด้วยกันครับถ้ามีมันติดๆผมว่าน้องคำนี้จะเป็นพิเศษขนาดหวานมันน้ำเข้มข้นขนาด
ยีรากับเพชรทอน ดอคากับเพชรทอนเลือกตีใบยังหุ้มอยู่ประมาณนั้นมันจะเผ็ดน้อยแต่ออกไปทางหอมเผ็ดหนอนห้องหลังถ้าดีน้ำปกติจะออกมันติดหวานน้อยมัน